เลิกทำหน้าเหลือหลาเวลาได้ยินชื่อสถานที่ลึกลับที่คนชอบเอาไปแต่งเรื่องผีจนคุณกลัวขี้หดตดหายได้แล้วครับคุณคิดว่าพื้นที่ตรงนั้นมีประตูมิติข้ามกาลเวลาหรือรังเอเลี่ยนจริงๆหรือไงตื่นครับเจ้าหนูอย่าเพิ่งทำตัวเป็นนักสืบโซเชียลครับเพราะไอ้ตำนานดูดเรือดูดเครื่องบินที่คุณมโนกันไปไกลอย่างสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาทริแองเกิลนะความจริงมันจืดชืดกว่าน้ำแกงจืดโรงเรียนอีกครับความกวนตีนคือสถิติโลกบอกชัดเจนว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามีอุบัติเหตุเรือล่มและเครื่องบินตกน้อยกว่าทะเลจีนใต้บ้านเราซะอีกแต่นักเขียนข่าวสมัยก่อนดันขยันปั้นเรื่องให้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาดูอาถรรพ์เพื่ออัพยอดขายหนังสือจนคุณหลงเชื่อหัวปักหัวปั๊มมาเป็น10 ปีความจริงมันก็แค่กระแสน้ำกัลฟสตรีมที่เชี่ยวจัดบวกกับสภาพอากาศแปรปรวนที่ชอบปั่นให้เรือจมเหมือนชีวิตคุณที่ชอบโดนคนอื่นปั่นหัวนั่นแหละครับสรุปคือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ได้มีหลุมดำหรือมนุษย์ต่างดาวมีแค่มนุษย์ขี้มโนที่ชอบเรื่องลี้ลับจนมองข้ามความจริงที่น่าเบื่อไปเท่านั้นเองครับ